การใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับขั้นตอนแรกเลือกไฟล์วิดีโอไปที่เสียงครับเลือกเอฟเฟกต์เสียงหลังจากนั้นหาเสียงที่เราต้องการครับกดบวกครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ